กระบี่ทลายสวรรค์พลังวิญญาณของแดนศักดิ์สิทธิ์ดานหยางรวมตัวกันเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ของผู้มีวรยุทธ์และผู้บำเพ็ญตน1,000 ปีก่อนวังหลิงเซียวดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของผู้มีวรยุทธ์ได้ถือกำเนิดขึ้นสิ่งผู้สัญจรในปกครองของวังหลิงเซียวก่อตั้ง36สำนักเล่นแร่แปรธาตุสำนักพวนสำนักจักรพรรดิสำนักขวานภูเขาน้ำแข็งมืดสำนักยานศักดิ์สิทธิ์สำนักกระบี่และอื่นๆตั้งอยู่บนยอดเขา36ยอดหลายร้อยปีมานี้36สำนักเจริญรุ่งเรืองอยู่ร่วมกันอย่างสันติจนกระทั่งการปรากฏตัวของหอคนนกโลหิตดินแดนนานหยางจมดิ่งสู่พายุเลือดและความมืดไร้ที่สิ้นสุดนี่สิ่งที่เจ้าหลานของข้าอยู่วิถีวิญญาณขั้น3อยู่วิถีวิญญาณขั้น3อย่างสมบูรณ์พี่เจ้าหลานข้าเคยเอาชนะนักฆ่าของหอคนนกโลหิต100 คนคุยวออะไรทำไมจะไม่บอกว่า10,000 คนเลยล่ะบอกว่า10,000 คนแล้วอย่างไรถึง10,000 คนที่ไหนทำไมจะไม่ถึง10,000 คนไม่ถึง10,000 คนไงทำไมเล่าฮะทำไมจะเอาเหรอฮะเอาดิมาดิหยุดเดี๋ยวนี้ทำไมกลัวข้าขนาดนี้เลยเหรออูซวงจะไม่มีแม้แต่พลังวิญญาณจะบอกข้าเซียวจะเอาอะไรมาสู้ข้าใช้เพียงวิชากระบี่ก็ชนะได้วันหลังค่อยสู้กันวันหลังค่อยสู้กันอย่าหนีอย่าหนีนะเฮ้ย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 ลงมาไม่ได้แล้วสิพวกท่านหัวเราะอะไรกันน่ะสวยแน่จริงก็ปล่อยข้าลงแล้วมาประลองกันเลยลงมาก่อนค่อยว่ากันเดี๋ยวนี่เฮ้ยไม่น่าเลยหอคนนกโลหิตได้รับคำสั่งจากประมุขหอให้มาจับตัวลูกชายของเจียนนานเทียนเจียนหูสวงจับข้าเหรอปล่อยข้าลงทุกคนฟังคำสั่งคุมกันอูสวงให้ดีตั้งค่ายก่อนรับมือศัตรูครับจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้ายส่งตัวเจียนหูสวงมาไม่ฉะนั้นสำนักกระบี่จะต้องนองเลือดเจียนลินเจียนหลานรีบปกป้องหูสวงไปข้าจะร่วมเป็นร่วมตายกับสำนักกระบี่เฮ้ยสวงรีบไปพูดมากจริงอูสวงรีบไปสิน้องเล็กเจ้าจะตายไม่ได้สิพี่เจียนหลานหอขนนกโลหิตรีบพาอูสวงไปอูสวงไปสิเร็วปล่อยข้านะเฮ้ยอู
สวงรีบไป อ่ะ เฮ้ยระวัง เฮ้ยเฮ้ยสิทธิพี่ใหญ่ สิทธิ์น้องเล็ก เจ้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป หลั่งเลือดได้ สิ้นชีวิตได้ แต่ศักดิ์ศรีของสำนักกระบี่ไม่อาจดูหมิ่นจะตายก็ตายด้วยกันเจียนหูสวง ไปกับข้า เจียนหนานเทียน เรื่องที่ข้ารับปากเจ้าทำได้แล้วนะ ต้นเทียนระเบิดตัวเอง ผู้อาวุโสปล่อยข้าลง ข้าจะแก้แค้นคารวะสำนักที่นี่มันที่ไหนกันน่ะข้าจะกลับไป จะกลับไปไหน ข้าจะกลับไปคิดบัญชีกับพวกเขา ตอนหน้านักฆ่าพวกนั้นเจะมีชีวิตรอดได้ไม่เกิน3 ลมหายใจ อย่าคิดจะไปไหนทั้งนั้น ลงนามสัญญาตลอดชีพ แล้วก็ตั้งใจทำงานซะ นี่ พ่อข้ายังมีชีวิตอยู่เหรอ ลูกอกตันยูเจ้ายังกล้าแช่งให้พ่อเจ้าตายอีก ทำไมท่านถึงช่วยข้า ท่านรู้ที่อยู่พ่อข้าเหรอ หนวกหูจะตายอยู่แล้ว เอ่อก ฎเดิม เออเออเออเอ่อ เมื่อเข้าหนีเดียวห้ามหนีออกไป อีก1 ชั่วยาม ค่อยปลดค่ายคน ขอร้อง ย่า เมื่อครู่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไม่มีอะไร แค่เก็บแรงงานมา วางหมากแล้วไม่เสียใจ ย่อมไม่เสียใจภายหลัง ในที่สุดท่านก็แพ้แล้ว ตอนนี้บอกข้าได้หรือยังว่ากระบี่สามพิฆาตอยู่ไหนกันเนี่ยพี่ข้าเคยบอกแล้วพอข้าได้รับพลังนั้นข้าจะแบ่งใต้ล่ากับท่านอย่างเท่าเทียม รุ่งเรืองกลับเสื่อมถอย สูงสุดคืนสู่สามัญอินไฮ เจ้าดูใหม่สิ สำนักกระบี่ถูกฆ่ากวาดล้างแล้ว ท่านวางใจเถอะอีกไม่นาน
ท่านจะได้เจอลูกชายท่านแล้ว สวงวันนี้เจ้าก้าวสู่วัยเยาว์แห่งการศึกษาอย่างเป็นทางการ พ่อจะมอบกระบี่ยาวไม้มะเกลือให้เจ้า ขอบคุณท่านพ่อ กระบี่คือความยุติธรรมของฟ้าดิน พลังของวินยูชน หวังว่าภายภาคหน้า ลูกของพ่อจะรักษากิริยาของวินยูชน มีจิตใจเมตตา ใช้ความรู้ช่วยเหลือชาวบ้าน ใช้วิธีแห่งสวรรค์ทำให้ใต้ล่าสงบสุข สวงจะจดจำคำสอนของท่านพ่อ มาวันนี้พ่อจะถ่ายทอด เพลงกระบี่นิรนามให้เจ้า ท่านพ่อ ท่านพ่อ ฝัน เฮ้ 17 ลมหายใจ เฮ้ย พละกำลังไม่ คุณส เล ติไม่ดี ว เหรอ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ย ขอโทษ ข้าไม่รู้จักกับพลังตอนลงมือ เจ้าไม่เป็นไรนะ จะเป็นใครกันเนี่ย ข้าชื่อซูโร เจ้าตำหนักเมื่อส่งข้ามา ดูแลเจ้าอย่างใกล้ชิด ฮะ ข้าเช็ดให้เจ้านะ เดี๋ยวทำไมต้องดูแลข้าอย่างใกล้ชิดด้วย เพราะว่าเจ้าจะหนีไง ข้าสาบานว่าข้าจะไม่หนีเจ้ากลับไปก่อนเถอะนะ ไม่ได้ เช่นนั้นเจะอยู่ห่างๆข้าหน่อยได้ไหม ไม่ได้ ข้อกำหนดของภารกิจคือใกล้ชิดอะไม่ใช่สิ เจ้ารู้สึกหรือไม่ว่า บนตัวเด็กคนนี้มีกลิ่นอายบางอย่างที่คุ้นเคย ก็แค่กลิ่นเหงื่อเต็มตัว ไม่มีอะไรพิเศษ เจ้าเก็บมาจากที่ใด ในซากปลักหักพังแห่งหนึ่งที่หอขนนกโลหิตเคยกวาดล้าง ช่วงนี้พวกเขามีการเคลื่อนไหวอีกแล้วเหรอ นับวันยิ่งกำเริบเสิบสาร ทุกเรื่องที่อาจารย์พูดก่อนสละร่างเป็นเซียนล้วนทยอยเกิดขึ้นทีละเรื่อง ดังนั้นพวกเราก็ต้องระวัง พรุ่งนี้ประกาศออกไป หากไม่ได้รับอนุญาตจากเรา2 คน ใครก็ห้ามก้าวออกจากวังหลิงเซียวแม้แต่ก้าวเดียว เจ้าอ้วน พวกเจ้า มานี่มาเร็วๆ ข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จัก นี่คือภารกิจของข้า แต่ว่าพวกเรารู้จักกันแล้วก็ถือว่าเป็นเพื่อนกัน ข้า นะ เป็นเพื่อนเจ้ากันน่ะผู้กล้าท่านนี้ข้าถูกลักพาตัวรีบมาช่วยข้าเร็ว พวกเจ้าแยกกันก่อนดีหรือไม่ พูดแบบนี้ ในใจข้ารู้สึก แปลก แปลกๆเหรอเช่นนั้นเอาแบบนี้แล้วกัน โหรเขาเป็นเพื่อนเจ้าจริงๆหรือ ใช่แล้ว ได้ เพื่อนของโหรก็คือเพื่อนของข้าเพื่อนชื่ออะไรอ่ะ เจี้ยนอูซวง จากสำนักกระบี่ สหายเจียน เจ้าเรียกข้าว่าอูซวงเถอะ ได้เลยสหายเจียน ข้าหวังอยู่จากสำนักเล่นแร่แปรธาตุไม่ต้องเกรงใจ เรียกเขาว่าพี่ใหญ่ก็พอแล้ว พบกันครั้งแรกแหวนเชียนคุณวงนี้ให้เจ้าเป็นของขวัญที่เจอกันไม่ต้องเกรงใจ แค่น้ำใจเล็กน้อย แล้วนี่มันคืออะไรอะ นั่นเป็นพื้นฐานของสิทธิ์วังหลิงเซียว เอาไว้เก็บของที่พกติดตัว เจ้าดูนะ ข้าจะทำให้เจ้าดู เจ้าอ้วนให้ โอ้ ให้เจ้ากิน
ใช้ดีมากเลยนะ ข้าคงไม่กล้ารับไว้หรอก เฮ้ยไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ ก็แค่เครื่องประดับข้ามีเยอะ มาจะใส่ให้เจ้า เอ๊ะวิถีวิญญาณขั้นสองสหายอูจวง พลังวิญญาณของเจ้าอ่อนไปหน่อยนะ ข้ามีพลังวิญญาณแล้วเหรอ ฮะ เจ้าไม่รู้จักหรือ ไม่สิฉะนั้นเจ้าไม่รู้หรอว่าคนที่เข้าวังหลิงเซียวเป็นคนแบบไหนอะใต้ล่ามี 36 สำนัก สำนักเล่นแร่แปรธาตุสำนักทวน สำนักขวาน สำนักคัมภีร์ สำนักภาพวาด สำนักเทพจักรพรรดิ สำนักจุริยันจันทราขุมเขาน้ำแข็งมืดสำนักยาศักดิ์สิทธิ์สำนักกระบี่อะไรนั่น ข้างหลังไม่สำคัญแล้วที่สำคัญคือแต่ละสำนักมีเพียงคนเดียวที่จะเข้าวังหลิงเซียวได้ อย่างน้อยพวกเขาก็อยู่ในระดับสมุทรทองพลังวิญญาณ ที่นี่เป็นสถานที่ฝึกฝนอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้ร่ำเรียนวรยุทธ์ที่มีพรสวรรค์ในใต้ล่าสมบูรณ์แบบ ตัวจะปล่อยข้าเธอะข้าไม่หนีหรอกข้าแค่จะไปหาผู้หญิงชุดดำคนนั้นน่ะ เสียมารยาท นั่นคือเจ้าตำหนักมืด ท่านเจ้าตำหนักมืด ท่านจอมยุทธข้าไปไกลอีกแล้วท่านจอมยุทธมาชีวิตด้วยยังไม่รีบใส่หัวไปอีกข้าจะไปไม่ต้องห่วงข้าไล่พวกเขาไปแล้ว ท่านเป็นใคร เจ้าในตอนนี้ให้ข้าปกป้องเอง สักวันหนึ่งเจ้าต้องนำพลังนี้ไปปกป้องคนอื่นนะ จะไปไหนหรือ วังหลิงเซียว สิทธิพี่ใหญ่ 1 ใบ 2 ใบ 3 4 ใบพวกเจ้าระวังหน่อยสิ หรู เฮ้ย ๆแต่ว่าเข้าสู่ขั้นจินตันมาดีจริงๆแม้แต่เดินยังสง่าผ่าเผยขนาดนี้ นั่นสิ เฮ้ย สมคำร่ำลือจริงๆ หล่อมาก ไปดูกัน นี่ มีเรื่องอะไรเหรอ หลบไป อ้าวเฮ้ย เจ้าเห็นหรือไม่ เขายิ้มให้ข้าแล้ว อันนี้เขาคงไม่ได้ชอบเจ้าแล้วหรอกนะ นั่นเขินมากเลย อันนี้ถ้าเขาสารภาพรักกับเจ้าจะทำอย่างไร แน่นอนว่าต้องรีบกลับไปจัดห้องหอสิ ได้ พวกคิดไปเองรุนแรงไปหน่อยนะฮะเฮ้ยถือว่าข้าไม่ได้พูดแล้วกัน สิน้องใจเซียนจะเป็นผู้ใหญ่อย่าถือสาผู้น้อยเลยในฐานะอันดับหนึ่งของวังหลิงเซียวจะอย่าไปหาเรื่องคนกวาดพื้นเลยวางลง นี่หยุดเลย เจียน เจ็ด หู หู ซัว สวง ข้าจะเป็นเพื่อน กับเจ้า เจ้ามีสิทธิ์อะไร เพราะเจ้าเป็นคนที่เท่ที่สุดที่ข้าเคยเจอมาในชีวิต ว่ากันว่าคบคนเช่นไรก็จะเป็นคนเช่นนั้น เพราะอย่างนั้นเฮ้ย ต่อให้ที่เจ้าพูดเป็นความจริง
แต่เรื่องอย่างการคบเพื่อนข้าไม่สนใจหรอก เช่นนั้นข้าก็ทำได้แค่ใช้กำลังโน้มน้าวเจ้าแล้ว โน้มน้าวหรือ โน้มน้าวหรือ โรคจิตมัก เฮ้ยชอบมากเลย ดับที ยกก้นขึ้นเฮ้ยบอกแล้วว่าอย่าวิ่งไปทั่วไม่เชื่อฟังเลย ได้เซียนจะอย่ารังแกกันเกินไปนัก แข็งแกร่งมากนี่เพลงกระบี่นิรนามกระบวนท่าที่หนึ่ง อูสวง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  หูซวง อูสวง ใส่หัวไป อู่ซวง คลายเชือกผนึกวิญญาณให้เจ้าแล้ว เจ้าผ่อนคลายหน่อย เขาเป็นอะไรไป จะเป็นลมหมดสติ อีกอย่าง ใน3 ชั่วยามที่เจ้าหมดสติ ตะโกน 280 ครั้ง ก้นด่าสาบแช่ง 104 ครั้ง ทั้งยังเรียกหาพ่อ ร้องไห้ 5 ค ด้วย รั้ง 1 ครั้ง ในฐานะสหายเจ้า พวกเราเป็นห่วงสุขภาพของ ดัง เจ้า นั้น มา ที่ ก ตัวร่างกายเจ้าโดยพละการเจ้าดูสิ นี่คืออะไร พวกเราก็อยากรู้เหมือนกัน นี่คือภาพที่มาจากท้องของเจ้า พวกเจ้าผ่าท้องข้าเหรอ อะไรน่ะเฮ้ยขึ้น ออก เห็นหรือยังหนอนอัศนีสีทองใช้รักษาสัมผัสวิญญาณขั้น 1โดยเฉพาะ คนทั่วไปข้ายังทำใจให้ใช้ไม่ได้เลยอะ ดูเหมือนว่า พลังวิญญาณของเจ้าจะถูกไข่มุกหินเม็ดนี้กลืนไป บางที มีเพียงทำลายมันน่ะถึงจะปล่อยพลังวิญญาณทั้งหมดของเจ้าออกมาได้ ไม่ต้องตื่นตระหนก พวกเราคิดวิธีให้เจ้าแล้ว ไม่ต้องแล้วข้าคิดว่าตอนนี้พลังวิญญาณของข้าเพียงพอแล้ว ไม่ต้องกลัว ไม่เจ็บหรอกข้ามียาลูกกลอนบำรุงเยอะ ไม่ต้องเครียดนะเจ้าหนูน้อย ข้าจะไปเปิดประตู โบเบไม่มีอะไร ข้านึกว่าเจ้าอยู่คนเดียว คิดไม่ถึงว่าจะมีอีก2 คน ยุ่งยากจริงเหล้าที่ข้านำมาไม่พอแบ่ง คงทำได้เพียงต้องกลับไป นี่กลยุทธ์แซงปล่อยเพื่อจับเจ้าดูไม่ออกหรือข้าหันหลังมาแล้ว ถ้าเจ้าไม่พูดอะไรเลยข้าก็หันกลับไปไม่ได้ สถานการณ์กล้ากระอ่วนมาก เจ้ารู้หรือไม่ อย่างใจเสวียนอ่า สะ สะ ใจ ใจ เอาละดื่มเหล้าของสหายไปแล้ว นับจากวันนี้เปลี่ยนจากศัตรูเป็นสหายรีบกินรีบ มา กิน มากินไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องเกรงใจ อร่อยอร่อย รสชาติเป็นอย่างไร อร่อย อูซูเจ้าอย่าเกรงใจเด็ดขาดเด้อ อร่อยจริงๆอะรสชาติไม่เลวเลย เยอะนะ เฮ้ย ข้าไม่ได้มองเจ้าเป็นศัตรู คนที่กล้าพูดข้อดีของข้าออกมาอย่างเปิดเผย ในวังหลิงเซียว เจ้าคือคนแรก จิสิอูซวงข้าสงสัยเรื่องหนึงมาตลอด จะว่าในวังหลิงเซียวของเรา มีสิทธิ์คอยปัดกวาดตลอด เหตุใดจึงรับเจ้ามาทำหน้าที่นี้โดยเฉพาะเล่า นั่นสิ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันน่ะทุกอย่างเกิดขึ้นกระทันหันเกินไปข้าจำได้เพียงว่าวันนั้นคนของหอขนนกโลหิตจู่ๆก็บุกเข้ามาในสำนักกระบี่ มันครูจะว่าอย่างไรนะ บุกเข้ามาในสำนักกระบี่ ก่อนหน้านั้นหน่อยอะ จู่ ก่อนหน้านั้นอีก ๆหอขนนกโลหิตเหรอ เฮ้ยโหเฮ้ยขนนกมีโลหิต ทำบุญทำทานด้วยเถิดทำบุญทำทานด้วย ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้
ศัตรูคนเดียวกัน เสี่ยวเชียน เสี่ยวเชียน เสี่ยวเทียน เสี่ยวเทียนของข้าเสี่ยวเทียน เสี่ยวเทียนของข้า ข้าจะต้องแก้แค้นให้เจ้าให้ได้เลย เสี่ยวเทียน เสี่ยวเทียน มีศัตรูร่วมกัน หรือว่าเจ้าก็ ไม่ใช่หรอกหอคนนกโลหิตจะไม่ขวัญกล้าใจเด็ดถึงขั้นกล้าแต่ต้องนักเล่นแร่แปลท่าของเรา แต่ผู้ที่ล่วงเกินพี่น้องข้าไม่อยู่ไกลก็ต้องถูกประหาร ผู้ที่ทำให้แผ่นดินโกลาหล แม้แกร่งก็ต้องสังหาร ถึงฝ่าฟันขวากน้ำก็ไม่เกรงกลัว ฝืนโชคชะตา ขับเคลื่อนเมฆาพวกเราต้องเปลี่ยนความเศร้าเป็นแรงผลักดัน ฝึกปรืออย่างสุดกำลัง จากนั้นร่วมกัน โค่นล้มหอคนนกโลหิต ฮ่า ลดราคาครั้งใหญ่ขายดีสุดๆเลยลดราคาครั้งใหญ่ขายดีสุดๆเลยฮะ ทำไมเจ้าไม่ฝึกประยุทธ์ พวกจะทำลายของสาธารณะไม่ชดใช้หรือฮะ ไม่ได้ ออกไปตอนนี้ไม่ได้ จากความสามารถพวกเขาตอนนี้ ไปที่ภาพพิภพหมื่นลี้อันตรายเกินไป ตอนนี้หอขนนกโลหิตมีอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ มี36สำนักหายตัวไปอย่างต่อเนื่อง หากพวกเรายังไม่มีความกล้าที่จะบุกฝ่าไป อย่าว่าแต่36สำนักเลย แม้แต่หลิงเซียวก็รักษาไว้ไม่ได้ศิษย์รุ่นนี้จำเป็นต้องเติบโตให้เร็วที่สุด ไม่มีวิธีอื่นแล้วหรือ ที่จริงให้พวกเขาไป ก็ไม่แน่ว่าจะไร้ทางรอด ถึงยามนั้นจะอยู่ปกป้องวังหลิงเซียวข้าจะไปคุ้มครองพวกเขา รับรองว่าต้องปลอดภัยแน่ ในเมื่อเจ้ายืนกลานเช่นนี้ เช่นนั้นก็เดิมพันสักหนแล้วกัน โคจรกำลังภายใน บรรลุพลังวิญญาณ เพลงกระบี่นิรนามกระบวนท่าที่ 1 ฟ้าดิน โอ้เฮ้ย วิชากระบี่ไม่เลว มีเอกลักษณ์มาก แน่นอนอยู่แล้ว ก็พ่อข้าสอนมา พ่อเจ้าใช่เจี้ยนหนานเทียนหรือไม่ ท่านรู้จักเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว ตอนนั้นพ่อเจ้าอยู่ที่วังหลิงเซียว เป็นศิษย์พี่ใหญ่ของข้า แล้วท่านรู้ไหมว่าพ่อข้าอยู่ไหน เขาเคยมีบุญคุณต่อข้า หากไม่ได้ถูกขังอยู่ในหอขนนกโลหิตมาตลอด ท่านว่าไงนะ หอขนนกโลหิตเหรอ แต่ตอนนี้ความสามารถเจ้ายังอ่อนหัด ไม่สามารถต้านทานหอขนนกโลหิตได้เลย หากเจ้าอยากช่วยพ่อเจ้าทำได้เพียงต้องฝึกปลือให้ถึงขั้นสุนตาหยินหยาง เก่งกาจกว่าขั้นจินตันอีกเหรอ แน่นอน พลังของประมุขหอขนนกโลหิตคาดเดาได้ยาก อย่างน้อยต้องอยู่ขั้นสุนตาหยินหยาง แต่ข้าในตอนนี้ ยังไม่ถึงระดับสมุดพลังวิญญาณ ข้ารู้ ถึงเจ้าไม่ใช่ศิษย์อย่างเป็นทางการของวังหลิงเซียว แต่ข้ากับเจ้าตำหนักมืดตัดสินใจละเว้นเป็นกรณีพิเศษให้เจ้าเข้าไปฝึกปลือในพิภพหมื่นลี้ได้ แม้ข้างในมีอันตรายมากมาย แต่ก็มีโอกาสได้รับแก่นพลังวิญญาณระดับสูง เพื่อเลื่อนขั้นเขตแดน หากรอดชีวิตออกมายังมีโอกาสได้เป็นผู้สัญจรของวังหลิงเซียว เข้าออกวังหลิงเซียวได้อย่างอิสระ ขอบคุณเจ้าตำหนักขาว วันนี้เป็นการทดสอบครั้งแรกของพวกเจ้า ทุกกลุ่มจะมี4 คน ทุกกลุ่มจะต้องนำแก่นพลังวิญญาณออกมาจากภาพพิภพหมื่นลี้ เอาเพียงแก่นพลังของมันห้ามทำร้ายถึงชีวิต หลังจากการทดสอบครั้งนี้จบลง 4 คนที่คะแนนดีที่สุด จะได้เป็นผู้สัญจรของวังหลิงเซียว ลงเขาเข้าสู่สังคม ขอให้ข้าไม่อยากเป็นสัญจรบ้างไง เจ้าเหมือนกัน
ข้าพยายามผู้สัญจร อ๋อ นี่หรือภาพพิภพหมื่นลี้ ภาพพิภพหมื่นลี้นี้ แล้ว ทุกครั้งจะเปิดได้แค่ 12 ชั่วยาม ข้างในมีอันตรายมากมาย ดังนั้นข้าหวังว่าพวกเจ้าจะพึ่งพากันและกัน ร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันอุปสรรคจำไว้ อย่าเข้าใกล้หุบเหววิญญาณ เจ้าค่ะ เตรียมพร้อม ทุกคนระวังตัวกันด้วย ที่นี่อันตรายกว่าที่เราคิด ขอรับ ค่ะ พี่ สิท ใหญ่ ธิ์ใหญ่ ไปเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเตรียมพร้อมน้อย เจียนอูซวง เจ้าสร้างฐานพลังแล้ว ลองใช้วิชากระบี่ของสำนักกระบี่พวกเจ้าดู อู่ซวงล่ะอ๋ออ้าวเฮ้ย โอ้โอ้ได้โอ้ยไง มานี่ เวลามีจำกัด ทุกคนจับกลุ่มตามต้องการ แล้วแยกย้ายปฏิบัติการ หากเจออันตราย ใช้แหวนเฉินคุณขอความช่วยเหลือ ขอรับ ไป ออกเดินทาง ขอรับ อะไรอะน่ากลัวแท้ อีกเดี๋ยวถ้าเจอสัตว์วิญญาณจริง ๆ พวกเจ้าก็หลบไปก่อนนะเธอแอปเปิ้ลโอ้ขยับได้ด้วยโอ้เฮ้ฮะไม่ใช่แอปเปิ้ล
นั่นคืออะไรอะ นั่นคือกวางลู่สู่เป็นสัตว์วิญญาณที่ใกล้จะสูญพันธุ์เขากวางแข็งแกร่งไร้เทียมทานและมีพิษแกนพลังของกวางลู่สู่อยู่ในเขา มีประโยชน์อย่างมากในการฟื้นฟูตันเถียน พระเอกต้องอยู่หน้าสุด อย่าหนีนะ เราต้องร่วมมือกันเอาแก่นพลังมันมา ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค่ายกลหลิงเซียว เพลงกระบี่นิรนามกระบวนท่าที่1ฟ้าดินเพลงกระบี่นิรนามกระบวนท่าที่2สรรพชีวิตฟ้าดินสรรพชีวิตฟ้าดินเจ้าห้ามทำร้ายสหายข้านะเด้อโอ้ยโอ้โอ้ยโอ้ย อูซวง เจ้าเก่งกาจยิ่งนักอะ แค่กวางลู่สู่ตัวกระจ้อย ไม่ขนามือข้าหรอก แกนพลังของกวางลู่สู่จ้าเอ๊ะโอ้ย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  เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหอ ขอนนกโลหิต เฮ้ย เฮ้ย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  ย้อย ย้อย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ข้ามีเรื่องจะถามเจ้า หอขนนกโลหิตอยู่ที่ไหน เจ้าตำหนักขาว พวกเจ้าไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรขอ เจ้า รับ ค่ะ ที่นี่ไม่ปลอดภัย ไปกับข้าก่อน โอ้ยโอ้ยเจ้าทำเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยอ้าว อย่าขยับสีสัวบนก้นเจ้ามีรอยแดง น่าจะโดนพิษหอขนนกโลหิต รอก่อน อ๋อ ข้าช่วยเจ้าเอง พิษของนกอะไรอ่ะพิษของนกอะไรน้ำมันปานของข้าปานข้า งั้นข้าจะช่วยเย็บให้ สิทธิพี่ เรื่องแบบนี้ให้ข้าจัดการเถอะ เอ๊ะอย่าไม่เอา หอขนนกโลหิต อูซวง อ๋อ เจ้ามีตรงไหนต้องรักษาหรือไม่ ไม่ต้องข้ารักษาตัวเองก็พอแล้ว ไหนดูสิ อย่า โชคดีที่หนีไวเฮ้ย เจ้าจะไปไหน อ๋อ ออกไปเดินเล่นขอรับ ข้างนอกอันตราย ข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้าพอดี ขอรับ เจ้าตำหนักขาว ท่านว่าท่านพ่อข้าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม เหตุใดถึงถามเช่นนี้ ที่ผ่านมาข้านึกว่าพ่อข้าตายไปแล้ว แต่วันนี้ได้รู้ว่าพ่อข้าอยู่ในกำมือหอขนนกโลหิต ข้ากลัวว่าเขา เจ้ากลัวจะดีใจเก้อเหรอ ถ้าเจียนหวินหายอยากฆ่าเขา น่าจะลงมือไปนานแล้ว ขอเพียงยังหาเบาะแสของกระบี่สามพิฆาตไม่พบ
พ่อเจ้าก็ยังปลอดภัย เจ้าตำหนักขาว ท่านรู้จักกระบี่สามพิฆาตได้อย่างไร เหมือนว่าข้าจะไม่เคยบอกท่านเลยนะ นี่ เรื่องมันยาวนะ ข้าเชื่อใจท่านถึงเพียงนี้ เพราะเหตุใดกัน ข้าไม่อยากทำร้ายเจ้าจริงๆ แล้วก็ไม่เคยโกหกเจ้า ขอแค่เจ้าตามข้าไปพบเขาแต่โดยดี ทุกคนก็จะปลอดภัย เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่เฮ้ยอ้าอ้าอ้า เจ้าจะไปพบพ่อของเจ้าไม่ใช่เหรอ ข้าจะพาเจ้าไปเหตุใดยังต้องต่อต้านอีก อูซวง อูซวง เจ้าตำหนักขาวท่านเองหรือเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ซูโร่พวกเจ้ารีบไปซะสิ หากจะไป จะไป ต้องไปด้วยกัน ด้วยกัน ต้องไปด้วย ด้วยกัน ด้วยกัน เจ้าเด็กบ้านี่ฉันน่ารำคาญจริง เฮ้ย อูสวง เฮ้ย ข้าจะขอสู้ตายกับท่าน ๆ พวกเจ้ารนหาที่ตายแท้ อูสวง อูซวง อูสวง อูซวง อูสวง อูซวง สายอูสวง ซวง อูซวง อูสวงเจนอูสวง อูซวง อูซวง ๆฉันอูซัวจะทำอะไรเนี่ย อยากตายนักหรือไง ฉันอูซัวผู้บุกรุกต้องตาย ผู้บุกรุกต้องตาย ผู้บุกรุกต้องตาย ต้องตาย ผู้บุกรุกต้องตาย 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 หินทลายฟ้า คือคำทำนายนั่น หินทลายฟ้าแปลเปลี่ยน หินวิญญาณหลอมสำเร็จ จิกระบี่ตื่นขึ้น พลังวิญญาณสถานฟ้า เจียนหูสวง เจียนหูสวง สายเลือดบรรพบุรุษกระบี่ของเราเกิดมาไม่สามารถรวมพลังวิญญาณได้ เพราะถูกหินทลายฟ้าดูดไป แต่บัดนี้พลังวิญญาณของเจ้ารวมกันได้แล้ว บวกกับการทดสอบความเป็นตาย หินทลายฟ้าจะไม่มีอยู่อีก เจียนหูสวง จิตกระบี่ของเจ้าตื่นขึ้นแล้ว นับจากนี้จะสามารถฝืนชะตาฟ้าดินได้
เมื่อกระบี่สามพิฆาตปรากฏอีกครั้ง โลกาจะต้องเปลี่ยนแปลง เจ้าประมุขหอตำหนักเท้าส่งข่าวมากระบี่สามพิฆาตปรากฏแล้ว แต่ภารกิจกับล้มเหลวขอรับ ไอ้พวกไร้ประโยชน์ พูดมา พวกท่านเกี่ยวข้องกับหอขนนกโลหิตอย่างไรกันแน่ ข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้ากำลังพูดอะไรอยู่ ถ้าอย่ามาบอกไม่รู้นะว่าพวกเราถูกหอขนนกโลหิตซุ่มโจมตีอุโซยังถูกเจ้าตำหนักขาวต้องทำร้ายด้ อะ วย ไรนะ เจ้าตำหนักขาวนาง อย่าแกล้งโง่อีกเลย ท่านกับเจ้าตำหนักขาวดูแลวังหลิงเซียวด้วยกัน ท่านคิดว่าท่านจะไม่เกี่ยวข้องได้หรือ จะเกี่ยวกับข้าหรือไม่ ข้าไม่จำเป็นต้องตอบพวกเจ้า แล้วอีกอย่าง ถ้าข้าอยากทำอะไรพวกเจ้าจริงๆ ข้าคงลงมือพร้อมกับนางไปตั้งนานแล้ว บอกข้ามา เจ้าตำหนักขาว นางทำอะไรกับเจี้ยนอู่ซวงกันแน่ นางบีบให้อูโซลงไปในหุบเหววิญญาณน่ะ แค่บีบให้เขาไปในเหวลึก ไม่ได้ฆ่าให้ตายก่อนหรือ ไม่ได้ทำขนาดนั้นหรอก ท่านไม่รู้อะไรเลยจริง ๆ หรือ อ๋อ สมัยก่อนเจ้าตำหนักขาว รู้จักกับประมุขหอขนนกโลหิต เรื่องนี้ข้าก็รู้อยู่ เพียงแต่ผ่านมานานขนาดนี้แล้ว นางก็ยังดื้อดึงไม่ยอมรับผิดเช่นเคย พวกเจ้า3 คนมัวยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้อีก แล้วพวกเราควรทำอย่างไรเล่า ทำอย่างไรอะไรกัน คนตายแล้วก็ฟื้นคืนชีพไม่ได้ พวกเจ้ากลับไปสำนึกผิดเสียก่อนเถอะ เตรียมการงานศพของเขาให้ดีๆ อูสวง อูสวง ข้าแกะสลักได้ไม่เหมือนพอใช่หรือไม่ สิทธิพี่ข้าว่าท่านคิดมากไปแล้วล่ะ เห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าไม่เหมือนน่ะ อยากใจเสวียน เจ้าละทิ้งงานศิลปะไปเถอะฮึบฮึม ฮะ เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย อูสวง ข้ารู้อยู่แล้วว่าเจ้า อู ต้อง ส ไม่ วง ตาย เฮ้ยจะหลบไป โอ้อูสวง อูสวงก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องไม่ตายง่ายๆขนาดนั้นน่ะ นี่พวกเจ้า สวย สวย ต้องเย็นชาขนาดนั้นเชียวเหรอ เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย สมุทรพลังวิญญาณ เป็นไปได้อย่างไร เพียงไม่กี่วันจากวิถีวิญญาณขั้น 2ก็ถึงระดับสมุดพลังวิญญาณแล้วหรือ ข้าไม่เพียงแต่อยู่ในระดับสมุดวิญญาณ ตอนข้าอยู่ในหุบเหววิญญาณ ยังได้รับโอกาสครั้งใหญ่ด้วย แล้วเจ้าตำหนักข่าวล่ะ ไม่รู้ร่องรอย เฮ้ย คนชั่วนี่ จริงสิ อูซวง เจ้าตายตามไม่หลับไม่สิ เจ้าตายแล้วฟื้น พวกเราต้องฉลองกันให้เต็มที่หน่อยนะ ให้ได้ กินอะไรดีเนื้อย่าง เดี๋ยวก่อนสิ ข้ายังมีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำ อ้าวเอ๊ะ ข้าไปด้วย รา สิ คาด้วย อ๋อ ให้ตายสิ มาอีกแล้ว พูดมา พวกท่านเกี่ยวข้องอะไรกับหอคนนกโลหิต ไม่เกี่ยวข้องอะไรกัน อย่าแกล้งโง่ไปหน่อยเลย วังหลิงเซียวเป็นที่ที่ท่าน วังหลิงเซียว เจ้ากับเจ้าตำหนักขาวดูแลด้วยกัน เจ้าคิดว่าเจ้าจะไม่เกี่ยวข้องได้หรือ เรื่องนี้ข้าบอกสหายพวกนั้นของเจ้าไปแล้ว เจ้าไปถามพวกเขาก่อนเถอะ
ไม่เกี่ยวข้องกันไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้องกัน เช่นนั้นท่านก็บอกข้ามา หอขนนกโลหิตอยู่ที่ไหน ตอนนี้เจ้าจะไปแก้แค้นด้วยอารมณ์ชั่ววูบก็เท่ากับไปตาย ตอนนี้ข้าไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้ว แล้วข้าก็ไม่ได้จะไปแก้แค้น แต่ข้าจะไปช่วยพ่อข้า ไปช่วยพ่อของข้า นี่คือแผนที่เจ้าสำนักยันศักดิ์สิทธิ์ส่งมาเมื่อวาน บนนี้มีด้ายแดง2 เส้น ส่วนด้ายแดง ก็หายไปจากชายแดนของดินแดนหนานหยาง ที่นี่คือที่ใด ปลายทางของดินแดนหนานหยางแถบภูเขาอูซาน เมื่อออกจากสุดทางนี้จะมุ่งหน้าไปยังที่ใดเหรอ ไม่เคยมีใครไปที่นั่นมาก่อน ก่อนหน้านี้พวกเราก็เคยได้รับรายงานลับจากแต่ละสำนักสิทธิ์หายตัวไปโดยไร้สาเหตุ คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับหอขนนกโลหิต ที่จริง ประมุขหอขนนกโลหิต เจี้ยนหวินไห่ก็ไม่ได้ทำชั่วมาตั้งแต่เกิด 20 ปีก่อนข้ากับพ่อเจ้า เจี้ยนหวินไห่และเจ้าตำหนักขาว ล้วนแต่เป็นศิษย์ของวังหลิงเซียว ต่อมาพ่อของเจ้า ถูกจับไปที่หอขนนกโลหิต ก็เป็น สิ่งที่เขาเลือกเองทั้งสิ้น หากทำร้ายพี่น้องของข้าเพลงกระบี่นิรนามสัพพชีวิตชนะแล้ว จะไม่เป็นไรใช่หรือไม่น้องชาย ท่านพี่ข้าไม่เป็นไรเฮ้ย วินไฮ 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 เจี้ยนหวินไห่ถูกพิษอสูรปีศาจทรมาน เจี้ยนหนานเทียนพเนจรไปทั่วแดนทุกวันเพื่อหาวิธีรักษา แต่ก็ยังจนปัญญา จนกระทั่งวันหนึ่ง เจี้ยนหวินไห่พบวิชามารโบราณ ในตำราโบราณเล่มหนึ่ง สามารถดูดซับพลังวิญญาณของผู้มีวรยุทธ์เพื่อรักษาอายุขัยให้ตนเองได้ ตอนแรกเขาสังหารเพียงคนชั่ว แต่ภายหลังตั้งแต่ผู้ที่ทำความผิดเล็กน้อยอย่างการขโมยเข็มและได้ไปจนถึงคนที่พูดจาเหลวไหลเจี้ยนหวินไห่ก็ไม่ละเว้น วีรบุรุษที่เคยทำเพื่อความยุติธรรมในอดีตสุดท้าย ก็กลายเป็นคนที่ทำเพื่อความเห็นแก่ตัว เจี้ยนหนานเทียนทนดูต่อไปไม่ได้อีก พยายามขัดขวาง เจี้ยนหวินไห่ก็ไม่ฟัง สุดท้าย ก็ถูกขับไล่ออกจากวังหลิงเซียว คารวะประมุขหอ เจี้ยนหวินไห่สร้างหอขนนกโลหิตขึ้นมาเองกำเริบเสบสารยิ่งกว่าเดิม ต่อมาเจี้ยนหวินไห่พบว่าในตำราโบราณเล่มนั้น นอกจากบันทึกวิชาดูดพลังวิญญาณแล้ว ยังได้พูดถึงค่ายกลที่สามารถดูดซับพลังวิญญาณของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบังเอิญว่าจุดสำคัญในการเปิดค่ายกลนั้น คือกระบี่สามพิฆาตแต่บรรพบุรุษกระบี่ได้ถ่ายทอดกระบี่สามพิฆาตให้กับเจี้ยนหนานเทียนเมื่อนานมาแล้ว กลายเป็นกระบี่ของเขา เพื่อที่จะข่มขู่เจี้ยนหนานเทียน เจี้ยนหวินไห่ก็ยิ่งสังหารคนมากยิ่งขึ้น หยุดนะเจียนอินไฮ ข้าก็แค่กำลังฆ่าคนชั่ว ในเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะข้า สุดท้าย เจี้ยนหนานเทียนทำลายตันเทียนของตนเองให้เจี้ยนหวินไห่ดูดซับ ข้าจะมอบพลังยุทธทั้งชีวิต ให้แก่เจ้าทั้งหมด เพื่อเป็นเงื่อนไขแลกเปลี่ยน แลกให้เจี้ยนหวินไห่กลับสู่ความสันโดษ10 กว่าปี หอขนนกโลหิตหยุดพัก ท่านพ่อ
ใช่ เจ้าจะนึกถึงหรือไม่เล่า เจี้ยนหวินไห่ประมุขหอขนนกโลหิตที่ทำเลวสารพัด และเจี้ยนหนานเทียนจอมยุทธอันดับหนึ่งในใต้ล่าจะเป็นพี่น้องกัน ฉะนั้น เจี้ยนหนานเทียนอยู่ในมือเขา อย่างน้อยก็ไม่มีอันตรายถึงชีวิตได้ แต่เจ้านี่สินำกระบี่สามพิฆาตที่สามารถเปิดค่ายกลสามพิฆาตได้ไปที่นั่น เท่ากับนำเนื้อเข้าปากเสือชัดๆทำให้พ่อเจ้าเสียแรงเปล่า มีสู้ว่า ท่านต้องขอบคุณสำนักยันต์ศักดิ์สิทธิ์นะ ข้านี่แหละทิ้งเบาะแสไว้บนตัวเขา ท่านถึงได้เจอลูกชายท่าน เป็นครั้งสุดท้าย อย่าฆ่าผู้บริสุทธิ์มั่วซั่วอีกเลยได้หรือไม่ ใช้ความรู้ช่วยเหลือชาวบ้าน ใช้วิธีแห่งสวรรค์ทำให้ใต้ล่าสงบสุขเจ้าลืมสิ่งที่อาจารย์มอบไปไว้แล้วหรือ ในเมื่อกระบี่สามพิฆาตปรากฏขึ้นแล้ว เช่นนั้นความอดทนที่ข้ามีต่อท่านก็ไม่จำเป็นแล้วเช่นกัน ที่นั่นน่าจะเป็นเขาอูซานแล้วล่ะ ออกจากดินแดนหนานหยางมา10 กว่าวันแล้ว ยิ่งเดินออกมายิ่งเปล่าเปลี่ยว ที่แบบนี้จะมีมนุษย์อยู่ได้อย่างไร ในเมื่อยันต์ของสำนักยันต์ศักดิ์สิทธิ์ชี้นำพวกเรามาที่นี่ เช่นนั้นก็น่าจะเป็นที่นี่ไม่ผิดแน่ ดูตรงนั้นเร็วเข้า ระหว่างช่วงชายแดนหนานหยางหอขนนกโลหิตน่าจะอยู่นี่ ไป สมัครเล่นแร่แปรธาตุหวังหยวน หุบเขาน้ำแข็งมืดซูโร วังมังกรอย่างแจ้เสวียน สำนักกระบี่เจี้ยนอูซวง ผู้สัญจรหลิงเซียวมาถึงแล้ว หอขนนกโลหิตเป็นเกียรติอย่างยิ่ง คนทรยศ เพลงกระบี่นิรนามกระบวนท่าที่หนึ่งฟ้าดิน เจ้านี่ก้าวหน้าเร็วดีนะ เพราะท่านสอนมาดียังไงล่ะ เยอะ เจ้าจะตายตอนนี้ไม่ได้ วินไฮ เจียนหวินไห่พ่อข้าอยู่ที่ไหน ข้าช่วยเจ้าพาเขามาไม่ได้ เขาก็เลยมาเอง พ่อของข้าอยู่ที่ไหน ท่านคงไม่โทษข้าใช่หรือไม่ จะโทษเจ้าได้อย่างไร พ่อของข้าอยู่ที่ไหนเฮ้ยเอ้อก ระบี่สามพิฆาต พี่ใหญ่ เจ้าต้องดีใจกับอูสวงสิ ตอนนี้เขา
เป็นผู้มีวรยุทธ์ระดับสมุดพลังวิญญาณแล้ว อีกทั้งยังส่งกระบี่สามพิฆาตมาให้ข้าด้วย ท่านพ่อ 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 สวงเอ๋อ ค่ายกลผนึกวิญญาณ เจดวินไฮเจะปล่อยพ่อของข้าไปซะ เฮ้ยนี่ ครั้งที่แล้วตอนที่อุ้มเจ้า เจ้ายังเป็นเด็กทารกในผ้าอ้อมอยู่เลย ตอนนี้เจ้าโตขนาดนี้แล้วทำไมแม้แต่อารองก็ไม่เรียกกันเล่ามาสิเรียกอารองให้ฟังหน่อยสิเด็กดี เรียกสิ เจียนอินไฮวางมือตอนนี้ยังทันนะ วางมือ พี่ใหญ่ที่ข้ากลายเป็นแบบนี้ได้ ก็เพื่อขายกันแล้ว หลานชาย เอากระบี่สามพิฆาตในมือเจ้ามาให้ข้าเถอะและข้าจะให้พวกเจ้าพ่อลูกได้อยู่พร้อมหน้ากันเมื่อข้าเปิดค่ายกลสามพิฆาตทั้งดินแดนหนานหยางจะมีเราเป็นสวรรค์ สวงเอ๋อจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเจ้ารีบไปซะ พี่ใหญ่ไหนๆก็มากันแล้ว จะไปไหน ค่ายกลหยดน้ำขืนเป็นแบบนี้ต่อไปต้องไม่ดีแน่ จะปราบโจรต้องเริ่มที่หัวโจกเพลงกระบี่นิรนามสัพพชีวิต เอากระบี่สามพิฆาตมาให้ข้า แข็งแกร่งเหลือเกิน อูสวง เจ้าตำหนักมืด ท่านมาได้อย่างไร เดิมทีข้าก็จะมาอยู่แล้ว เพียงแต่เจ้าวิ่งเร็วจนเกินไปข้ายังพูดไม่ทันจบ เจ้าก็หนีออกมาแล้ว วีโมข้าพเจ้าอย่ายุ่งไม่เข้าเรื่องดีกว่า อย่ามาพูดมาก เรื่องในวันนี้ เกี่ยวข้องถึงสิทธิ์วังหลิงเซียวของข้าเกี่ยวข้องถึงโชคชะตา36สำนักใต้ล่าเกี่ยวข้องถึงความปลอดภัยของดินแดนหนานอย่างทั้งหมด เกี่ยวข้องถึงสิทธิพี่ใหญ่ มาก็ดี อูซวงไปช่วยพ่อของเจ้าซะ ทางนี้ข้าจะจัดการเอง เช่นนั้นนี่ก็เป็นหน้าที่ข้าเอง เจ้าฝันไปเถอะ เหตุใดนางเหตุใดจู่ๆนางถึงแข็งแกร่งขึ้นได้ขนาดนี้ ผู้มีวรยุทธ์แห่งขั้นสุญญตาหยินหยางกลับสามารถระเบิดพลังระดับบรรลุเทวะได้
น่าสนใจดี หนวกหูชะมัด เฮ้ย เจ้ากินยาชื่อจินตันไปเหรอ ท่านพ่อ จอมยุทธ จอ เจี้ ม ยน ยุทธเจี้ยน สวงทุ่งตันเทียนของพ่อแต่สลายไปแล้ว พลังวิญญาณหายไปจนสิ้น ตอนนี้เป็นเพียงคนไร้ประโยชน์แล้ว ท่านพ่อ พ่อได้เจอเจ้าอีกครั้ง ก็พอใจแล้ว รีบนำกระบี่สามพิฆาตออกไปจากดินแดนนานหยาง อย่าได้หวนกลับมาอีก ไม่ ไม่ ข้าจะต้องพาท่านออกไปให้ได้เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีประโยชน์ ค่ายกลผนึกวิญญาณนี้ต้องระดับบรรลุเทวะถึงจะเปิดได้ ทั่วทั้งแผ่นดินนานหยาง นอกจากเจี้ยนอินไห่แล้ว ไม่มีใครทำได้ ไม่ ข้าไม่สน ข้าจะต้องพาท่านไปให้ได้ ข้าจะต้องพาท่านไปให้ เดี๋ยว ได้ ก่อน ข้ารู้ว่ามีคนหนึ่งสามารถเปิดได้ ไปกัน แน่นอนว่าต้องเป็นมือกระบี่อันดับหนึ่งของดินแดนหนานหยาง เจี้ยนหนานเทียน หรือว่านี่จะเป็นแกนพลังกวางลู่สู่ เข้ามาอีกสิ ก็แค่พลังที่เพิ่มมาจากยา ข้าจะดูซิว่าเจ้าทนได้สักแค่ไหน แต่ก่อนที่เจ้าจะตาย ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็น ว่าอะไรคือ ระดับบรรลุเทวะที่แท้จริงเฮ้ย อะไรกันมู่ไปย่า ก็แค่มดปลวก ไม่หนักแน่นมากพอ นี่ตั้งหากถึงจะเป็นความสามารถที่แท้จริง รอข้าครึ่งเคอ กันพลังกวางลู่สู้เลยเฮ้ย สิทธิพี่ใหญ่ พี่บ้า เจ้าตำหนักมืด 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 สิทธิพี่ใหญ่ ข้าทำได้แล้ว มดปลวกก็คือมดปลวก จนถึงวันตายก็ไม่รู้ถูกผิด ข้าจะส่งเจ้าไปเอง ใส่หัวไป เฮ้อตื่นขึ้นแล้วเลยน่าสนใจดีนี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บอกแล้ว ข้า ก็คือสวรรค์เฮ้ยค่ายกลพิฆาตเปิดออกรีบดูแล้ว แย่แล้วท้องฟ้ามีปรากฏการณ์ประหลาดปกป้องพลังวิญญาณไว้ค่ายกลหลิงเซียว ท่านพ่อ สวงบัดนี้จิตกระบี่ของเจ้าได้ตื่นขึ้นแล้วพ่อจะสอนเพลงกระบี่นิรนามกระบวนท่าที่3ให้แก่เจ้า แต่ว่า ต่อให้ไม่มีกระบี่ก็ทำได้เช่นกัน ขอเพียงในใจเจ้ามีกระบี่ก็ทำให้สิ่งไร้ลักก่อเกิดเป็นกระบี่ขึ้นได้ ได้ขอรับ ว่างเปล่า ว่างเปล่าในไร้สรรพสิ่งชื่อเกิดท่ามกลางไร้สรรพสิ่งยามเมื่อสรรพสิ่งเริ่มต้น เดิมคือการไร้ เดิม นาม คือการไร้นาม ผล ผลและกระบี่รวมเป็นหนึ่ง สองกระบี่รวมเป็นหนึ่ง เฮ้ย ชนะแล้วเหรอ ท่านพ่อ ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ท
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย กำหนดชะตาฟ้าด้วยระดับพลังของพวกเราอาจจะปิดไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้หรอก มันต้องมีวิธีสิ สวรรค์บ้าบออะไร ข้าไม่เชื่อหรอก เพลงกระบี่นิรนามฟ้าดิน เพลงกระบี่นิรนามสรรพชีวิต สรรพชีวิต ฟ้าดิน สรรพชีวิต ฟ้าดิน สรรพชีวิต ผู้อาวุโส ตันเถียนระเบิดตัวเอง ท่านพ่อ ท่านเคยบอกไว้ หวังว่า ภายภาคหน้าลูกของพ่อจะรักษากิริยาของวินยูชน มีจิตใจเมตตา ใช้ความรู้ช่วยเหลือชาวบ้าน ใช้วิถีแห่งสวรรค์ทำให้ใต้ล่าสงบสุข ดังนั้น ต้องขอโทษด้วย สวงฝืนชะตาฟ้าลิขิตเหยียบเมฆาเอาชนะหอขนนกโลหิตเอื้อ อูซวง อูซวง เอื้อ เอื้อ กระบี่คือความยุติธรรมของฟ้าดิน กิริยาของวินยูชน ข้าขอน้อมปฏิบัติตามคำสอนท่านพ่อ มุ่งมั่นที่จะรักษากิริยาของวินยูชน มีจิตใจเมตตา ใช้ความรู้ช่วยเหลือชาวบ้าน ใช้วิถีแห่งสวรรค์ทำให้ใต้ล่าสงบสุข